เหลืองอะนี่อ่านไว้วันนี้ฝนฟ้าอากาศแรงมากเลยนะคะลมพัดดิวแรงมากเย็นสบายฟ้าเลยสายฟ้าแรงมากเลยค่ะนี่สายฟ้าตรงไหนเนี่ยมืดกว่านะแต่ในกล้องอาจจะหันสว่างกว่าไม่มีฟ้าผ่าขึ้นมาไอตัวนี้มันโฟกัสของมันเองได้ตัวนี้มันมีพายุลมแรงไปเอวไหนน้องหนอกเขาถ่ายรูปไม่เป็นอันเดียวอยู่อ่ะอันเดียวอยู่อ่ะอ๋อตึงไม่เดียวถ่ายรูปตึงอันวิดีโอตึงเนี่ยลมแรงจริงๆมาแล้ว